สวัสดีค่ะพวกเราสองคนแกงโลกแกงแดงจักรวาลมึงไม่รู้เรื่องนี้อะไรเลยมึงจะมาเป็นฮาจิเนี่ยฮะไม่กูจำได้ทำไมยินดีต้อนรับสู่รายการคอทิปค่ะผมฮาจิแล้วมันแก้วค่ะพวกเราแกงโลกแกงแดงจักรวาล 1 2 1 2 3 4สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการคอสทิปครับรายการนี้นะครับเป็นรายการเกี่ยวกับคอสเพลย์ไม่ว่าจะเป็นมือใหม่ไม่เคยคอสมาก่อนหรือไม่รู้จะเริ่มต้นยังไงผมฮาจิรับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการครับแก้วค่ะก็อย่างที่บอกไปในทุกๆเอพิโซดนะคะว่าหัวข้อที่เราจะเลือกมาในแต่ละเอพิโซดเนี่ยก็จะเลือกมาจากคอมเมนต์ในเอพิโซดกันก่อนซึ่งคอมเมนต์ที่เราจะยกมาในเอพิโซดเนี้ยเรียกได้ว่าเป็นคอมเมนต์ยอดนิยมที่แบบเห็นทุกๆเอพิโซดเลยค่ะนั่นก็คือการสอนแล้วก็ตัดแต่งวิกนั่นเองแต่ว่าก่อนอื่นที่เราจะเข้าหัวข้อหลักในวันนี้นะครับก็ไปช่วงที่ไม่มีสาระก่อนนั่นคือช่วงรู้ไปกันเท่านั้นยินดีต้อนรับเข้าสู่ลืมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วงรู้ไปก็เท่านั้นค่ะวันนี้เราก็จะมาพูดถึงเรื่องทำไมถึงห้ามตัดผมในวันพุธเคยสงสัยกันไหมคะว่าทำไมคนโบราณเนี่ยจะสั่งสอนลูกหลานว่าห้ามตัดผมในวันพุธไม่งั้นจะซวยซึ่งจะให้เราย้อนไปเนี่ยก็ต้องย้อนไปถึงสมัยก่อนนู้นเลยที่เรายังปกครองแบบสมบูรณาญาสิทธิราชอยู่นั่นเองค่ะซึ่งเวลาที่พระเจ้าแผ่นดินเนี่ยจะตัดผมหรือตัดเล็บก็จะเลือกตัดในวันพุธซึ่งก็จะเรียกช่างตัดผมช่างตัดเล็บเนี่ยเข้าไปในวังเพื่อถวายการรับใช้ค่ะเพราะว่าจะให้พระเจ้าแผ่นดินเนี่ยออกมาข้างนอกเพื่อตัดผมตัดเล็บเองมันก็ยังไงอยู่ทำให้วันนั้นเนี่ยนอกพระราชวังจะไม่มีช่างตัดผมหรือช่างตัดเล็บเหลืออยู่เลยนั่นเองแล้วก็ถ้าใครตัดผมตัดเล็บในวันนี้ก็จะถือว่าซวยเพราะว่าชิงตัดผมตัดเล็บก่อนพระเจ้าแผ่นดินนั่นเองค่ะซึ่งคนโบราณเนี่ยก็จะปลูกฝังความเชื่อทำให้เกิดความกลัวว่าถ้าตัดผมในวันพุธก็จะซวยแล้วก็ถึงแม้ว่าจะผ่านเวลามายาวนานแสนนานแล้วเนี่ยแต่ว่าความเชื่อเนี่ยก็ยังหลงเหลืออยู่ค่ะทำให้ร้านตัดผมบางร้านก็จะหยุดในวันพุธด้วยก็จบไปแล้วค่ะสำหรับช่วงรู้ไปแค่เท่านั้นไปจบแล้วถ้าคุณตัดผมวันจันทร์วันอังคารไม่ใช่แล้วจ้ะโอเคครับตอนนี้เราก็อยู่ในช่วง Trick and Tip นะครับวันนี้ผมก็จะมาสอนเรื่องของการสไตล์วิกแล้วก็ตัดแต่งวิกกันทำยังไงก่อนอื่นเลยนะครับพวกเราก็ต้องรู้เบสิกของหัวหวายก่อนส่วนที่ผมมาร์กเอาไว้นะครับก็เปรียบได้เหมือนดวงตาของคนส่วนตรงนี้นะครับหลายคนเข้าใจผิดว่ามันเป็นคางนะตรงนี้คือบล็อกหน้าของเรานะจริงๆไม่ใช่คางครับไอ้ตรงเนี้ยเปรียบเทียบมันจะอยู่ตรงบริเวณจมูกครับส่วนปากจริงๆจะอยู่ด้านล่างลงมาโอเคงั้นเราก็มาเริ่มกันเลยตั้งแต่วิธีวางวิกกันข้างในวิกนะครับเราก็จะมีตะขอเราก็ทำการเอาตะขอมาใส่เข้าด้วยกันมันก็จะติดกันอย่างนี้เอาตะขอนะครับใส่เข้ามาเลยใส่เข้ามาหัวไหวเนี่ยครับเห็นไหมแล้วเราก็รัดไปตรงบริเวณตรงใต้จมูกมันล็อกไว้ทำไมเพราะว่าเวลาซอยนะครับก็กันไม่ให้วิกเคลื่อนที่โอเคแล้วทีนี้ผมก็วางไว้เรียบร้อยแล้วส่วนทั้งสองข้างอย่างที่บอกไปในตอน EP 1ว่าวิกมันจะมีจรด้วยเราก็ต้องเอาจรทั้งสองข้างมาวางให้บาลานซ์กันตรงนี้หลังจากที่หวีจัดทรงเรียบร้อยนะครับเราก็จะมาดูอุปกรณ์กันว่ามีอะไรบ้างอย่างแรกเลยหวีนั่นเหรออันไหนก็ได้ฮะจะดีเหรอไม่ใช่เนี่ยไม่เพราะว่าผู้ชายนี้เพราะอันนี้ง่ายกว่าแล้วแต่มึงแล้วกันอย่างนั้นนะครับก็หวี1อันแล้วก็ใบมีดที่ไว้ใช้ซอยแล้วก็กิ๊บดำติดผมทั่วไปแล้วก็ที่หนีบผมครับอย่างแรกเลยนะครับก่อนที่จะซอยเราก็ต้องใช้ที่หนีบผมหนีบให้ผมมันตรงก่อนส่วนวิธีหนีบวิกนะครับผมก็สอนไปแล้วใน EP 7แต่ว่าถ้าคนยังไม่รู้ผมก็จะสอนใหม่แล้วกันก็สำหรับวิกที่ทนร้อนใช่ไหมครับเราก็สามารถเอาที่หนีบผมหนีบไปได้เลยส่วนวิกที่ไม่ทนร้อนก็ให้ใช้น้ำเปล่าลูบก่อนเพื่อเคลือบเส้นผมแล้วค่อยหนีบโอเคหลังจากที่เราหนีบเสร็จแล้วใช่ไหมครับเราก็จะมาเริ่มกันซอยกันทำไมต้องหนีบก็เพราะว่าจะทำให้เส้นผมมันตรงแล้วก็จะได้แบบว่าจัดทรงง่ายขึ้นเริ่มต้นนะครับ
จะทำยังไงให้บิ๊กบางลงส่วนมากก็บางคนเขาซอยเขาก็ใช้กรรไกรใช่ไหมแล้วก็ซอยแต่ว่าผมเลือกที่จะใช้ใบมีดเพราะว่าผมว่ามันง่ายกว่าวิธีซอยทำให้บางลงนะครับผมก็จะจับหน้ามีดอย่างนี้แล้วก็ถูลงอย่างนี้เลยก็ค่อยๆทำไปเรื่อยๆย้ำๆใจเย็นๆโอเคหลังจากที่เราซอยด้านหน้าแล้วเรื่องของความบางเราก็จะใช้หวีเพื่อเอาซากที่แบบมันติดอยู่ข้างในอะครับออกมาพอเราแบบเห็นไหมออกมาเยอะเลยเราก็จะสัมผัสได้ว่าเอ้ยบิ๊กมันบางลงนะแต่ก็ไม่แน่ใจนะครับว่าในกล้องมันจะเห็นเรื่องของความชัดเจนของความบางหรือเปล่าหรือถ้าแบบอยากให้มันแบบบางกว่านี้ก็ทำไปเรื่อยๆก็ได้ครับแล้วก็หวีออกเรื่อยๆมันก็จะบางกว่าเมื่อกี้ค่อนข้างจะเยอะต่อมานะครับเราก็จะมาเรื่องของการซอยยังไงให้แหลมบางคนเขาก็ใช้กรรไกรใช่ไหมก็จะเจอเด็กเคาะหลายคนที่แบบว่าเอ้ยซอยมาแล้วแบบว่าเส้นผมมันดูทื่อๆมันดูแบบเป็นปมๆอ่ะไม่สวยเลยทำยังไงให้มันแบบดูดีก่อนอื่นเราก็จะมาจับจอนก่อนจับจอนเป็นช่อไว้ส่วนข้างหลังเราก็จะเก็บเอาไว้ก่อนเอาไว้ทำทีหลังโดยการเอากิ๊บมาติดก็ได้หรือว่าจะเอาหนังยางมารวบไปก็ได้กิ๊บมาติดนี้เราก็จะได้จอนละปกติผมก็จะเริ่มจากจอนก่อนแล้วก็กะระยะ2ข้างให้เท่ากันเมื่อกี้ผมใช้กิ๊บดำใช่ไหมผมก็รู้สึกว่าเอ้ยมันยุ่งอ่ะมันดูรำคาญอ่ะผมก็เลยแบบเอาหนังยางมารวบดีกว่าโอเคอย่างที่บอกไปตรงนี้ก็คือตาตรงนี้จมูกส่วนข้างก็คือปากแต่ต้องยึดตามหลักอันนี้นะครับเพราะว่าถ้าไม่ยึดเราก็จะไม่รู้ว่าเอ้ยตรงไหนเป็นตาตรงไหนเป็นจมูกตรงไหนเป็นปากเพราะผมเชื่อเลยเด็กคอร์สหลายคนคิดว่าเอ้ยหัวหวายตรงเนี้ยคือคางซึ่งมันไม่ใช่คางเวลาสอนเราต้องยึดตามนี้นะครับยึดตามสเกลที่เราเคยชินกับมันแล้วก็เรากะเอาไว้ถ้ามักเหมือนผมไว้ก็ได้สีแดงตรงนี้เพื่อให้รู้ว่าเอ้ยตรงนี้เป็นตานะตาบนตาล่างเข้าขอบตาอะไรอย่างเงี้ยตาล่างคืออะไรตาเนี่ยใต้ตาวันนี้ผมมียกตัวอย่างหัวหวายที่ความรู้สึกส่วนตัวผมว่าเขาทำมาผิดสเกลอ่ะเนี่ยอย่างเช่นอันนี้ใช่ไหมครับเอ้ยถ้าตรงเนี้ยเป็นตาหน้าผากอยู่ไหนหน้าผากอยู่ตรงนี้เหรอมันก็จะแบบเอ้ยมันสูงไปอ่ะมันไม่ใช่อ่ะสเกลมันผิดส่วนนี้ก็คือจมูกตาคางสเกลหน้าคนจริงๆที่ตอนใส่อ่ะมันไม่ใช่อย่างนี้ซึ่งอันนี้ผมลองเอามาทำหลายรอบแล้วพอใส่มามันก็จะแบบเฮ้ยสั้นบ้างสูงบ้างอะไรอย่างเงี้ยส่วนอันนี้ผมก็จะแบบมาร์กตาไว้เลยมาร์กสีแดงเห็นไหมครับมาว่าเฮ้ยอันนี้คือตาบนนะอันนี้ใต้ตาแล้วก็ข้างตามาร์กไว้ก็ได้เวลาทำจะได้แบบว่าเอ้ยง่ายขึ้นไม่ต้องไปแบบเฮ้ยตรงนี้มันบนตาหรือเปล่าตรงนี้ใต้ตาหรือเปล่าโอเคงั้นมาเริ่มกันต่อเลยครับเริ่มจากการซอยเราก็จะเอาใบมีดถือลงอย่างนี้แล้วเวลาซอยนะครับก็เหมือนขูดขูดลงเลยแรกๆก็แบบค่อยๆแต่พอชินแล้วก็เริ่มเร่งสปีดได้ผมแนะนำเวลาซอยผมให้คนมาช่วยจับหรือว่าหาอะไรยึดฐานเอาไว้เพราะว่าบิ๊กมันจะสั่นไปสั่นมาซอยไปเลยครับค่อยๆซอยตอนซอยก็ใช้หวีนะครับหวีไปเรื่อยๆแบบบางทีมันจะมีแบบเศษผมที่คาอยู่ข้างในครับก็ซอยมันออกมาเห็นไหมครับเวลาซอยมันก็จะเป็นปลายแหลมแบบเนี้ยมันจะไม่ทู่โอเคหลังจากที่เราซอยกันแล้วใช่ไหมผมก็จะมาหนีบวิกกันให้วิกมันตรงแล้วก็ดูแหลมดูสวยขึ้นเพราะตอนนี้วิกมันแบบมันเป็นทรงบ๊อบอะพอทรงมันมามันทรงบ๊อบใช่ไหมเราจะทำยังไงให้มันเปลี่ยนไปจากเดิมผมก็จะเอาสเปรย์แก้วิกพันจริงๆใช้น้ำเปล่าได้แต่ว่าผมไม่มีน้ำเปล่าที่เป็นกระบอกฉีดขวดผมก็เลยเอาอันนี้มาใช้แทนฉีดเข้าไปเลยครับวิกนี้มันไม่ใช่วิกทนนะครับผมจะหนีบผมก็เลยต้องแบบเอาน้ำมาเคลือบไว้ก่อนแล้วก็เอาที่หนีบผมแบบร้อนๆเลยหนีบเข้าไปหลังจากหนีบใช่ไหมเห็นไหมมันก็จะเป็นแบบเป็นแหลมๆแล้วอ่ะมันไม่เป็นแบบทื่อๆแล้วครับโอเคครับหลังจากนั้นที่เราทำข้างแรกเสร็จแล้วเราก็จะทำอีกข้างหนึ่งให้เท่ากันโอเคหลังจากที่ผมซอยจอนทั้งสองข้างแล้วครับเราก็จะมาเริ่มจากด้านหลังกันคือตอนแรกอะผมรวบข้างหลังไว้ใช่ไหมเพื่อไม่ให้กันแบบว่าไปรบกวนจอนใช่ไหมแล้วทีนี้พอเราเอาข้างหลังเสร็จปุ๊บเราก็จะรวบจอนเอาไว้
ก็มัดเอาไว้ เพื่อเวลาเราซอยข้างหลังจะไม่ต้องพลาดซอยโดนวงจรเวลาซอยใช่ไหมครับ ก็จะสังเกตได้ว่ามันยาวมาก แต่วันนี้ผมจะซอยเป็นทรงผู้ชาย เพราะฉะนั้นต้องแบ่งขั้นให้มันก่อน แบ่งละ3 ขั้น 4 ขั้นค่อยแบบซอยเป็นทีละขั้นให้เป็นชั้นๆลงมา ก็มาดูครับว่าจะซอยยังไงตอนนี้ผมก็เริ่มจากการแบ่งชั้นก่อนนะครับบริเวณชั้นบนสังเกตได้คือมันจะยาวอย่างนี้ใช่ไหมครับซึ่งปกติเวลาผมผู้ชายมันก็ต้องแบบแบ่งเป็นชั้นค่อยๆไล่ลงมาเดี๋ยวเพราะฉะนั้นผมต้องซอยตรงเนี้ยให้มันสั้นเลยเวลาซอยนะครับก็ค่อยๆเริ่มไล่จากข้างล่างแล้วค่อยขึ้นไปข้างบนเพราะว่าถ้าสมมติว่าเราซอยข้างบนเลยแล้วอย่างเงี้ยมันพลาดมันจะแก้ยากก็ค่อยๆซอยขึ้นไปใจเย็นๆโอเคครับหลังจากที่ผมซอยข้างหลังเสร็จไปเรียบร้อยแล้วก็มาดูกันเห็นไหมไม่เป็นบ๊อบแล้วผมก็จะเอาหนังยางที่ผมรัดจอนเอาไว้ออกแล้วทีนี้ผมก็จะมาซอยข้างหน้ากันคือตอนนี้ข้างหน้ามันจะเป็นแบบหน้าม้าทื่อๆใช่ไหมผมก็จะมาแบบทำให้ปลายมันแหลมแล้วแบบเพิ่มดีเทลของมันเพิ่มขึ้นเนื่องจากข้างหน้ามันก็สั้นอยู่แล้วผมแบบซอยให้มันแบบว่ารวดเดียวแบบทีเดียวก็ไม่ได้เพราะว่าถ้าซอยพลาดนี้ก็ข้างหน้าก็คงเละก็เลยต้องแบบค่อยๆเล็มให้มันแหลมค่อยๆโอเคผมก็ซอยข้างหน้าเสร็จแล้วเป็นไงมั่งไม่ใช่หน้าม้าแบบเต๋อๆแล้วใช่ไหมมันก็จะดูแหลมขึ้นโอเคทีนี้ผมก็ขั้นตอนสุดท้ายที่ผมจะทำก็คือหนีบผมอีกครั้งหนึ่งเอาน้ำนะครับฉีดทั่วเลยให้ทั่วหัวแล้วก็หนีบที่ผมทำอันนี้ขั้นตอนสุดท้ายก็เพราะว่าเพื่อเป็นการเซตผมอีกรอบหนึ่งให้แบบว่าปีกมันเป็นแบบทรงเรียบเลยครับก็เรียบร้อยแล้วครับกับการซอยวิกครับเทคนิคนี้ก็สามารถนำไปอัดแอปได้เรื่อยๆเลยไม่ใช่ว่าต้องทำตามผมเสมอไปเพราะวิกมันก็จะมีหลายทรงหลายหัวหลายดีเทลที่แตกต่างกันออกไปตามตัวละครที่แบบว่าพวกน้องๆจะขอก็จบกับช่วงทริคแอนทิปไปแล้วครับก็ไปช่วงต่อไปกันเลยดีกว่าแก้วค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วงโลเคชั่นไฟเดอร์ค่ะแล้ววันนี้พวกเราก็มาอยู่กันที่ไชน่าทาวน์ครับแล้วก็มีเลเยอร์แขกรับเชิญพิเศษนั่นคือมิกเซอร์ค่ะตามชื่อเนาะไชน่าทาวน์เมืองก็จะดูจีนนิดนึงจริงๆมันเป็นศูนย์การค้าค่ะแต่ว่าตอนนี้ยังไม่เปิดให้บริการด้านหน้าหรือว่าอะไรพวกนี้ก็ให้จริงเปิดแล้วนะก็เปิดให้มาถ่ายรูปค่ะถ่ายรูปฟรีไม่เสียค่าใช้จ่ายค่ะแล้ววิธีเดินทางมายังไงคะนั่งรถก็ได้ค่ะนั่งรถจากมหาลัยมหิดลสารยานะคะมาลงตรงไชน่าทาวน์เลยค่ะสำหรับวิธีที่ประหยัดนะครับก็นั่งรถเมล์มาจากอนุสาวรีย์มาลงที่มหาลัยมหิดลแล้วก็ต่อแท็กซี่มาแท็กซี่จากมหิดลก็ไม่เกิน70 บาทประมาณนี้ประมาณ 200-300ถ้าอย่างนั้นรวยบ้านรวยโอเคงั้นวันนี้เราก็ไปถ่ายรูปกันเลยดีกว่าเย้ไปกันเลย
และนี่ก็คือทั้งหมดของข้อทิปในวันนี้ค่ะ เหมือนเดิมถ้าอยากรู้อะไรอยากให้เรามาสอนอะไรหรือติชมคอมเมนต์ใต้คลิป YouTube ได้เลย ค่ะก็อย่าลืมกด Subscribe Channel KG Plus แล้วก็อย่าลืมตามไปกดไลค์พวกเราใน www.facebook.com/kgplus ด้วยนะคะ เขารู้กันหรือยังว่าพวกเรามีเว็บไซต์แล้ว ใช่พวกเรามีเว็บไซต์แล้วเว็บไซต์ KG ก็คือ www.kgplus.net ค่ะ ถ้าใครอยากจะติดตามชมผลงานของเราทั้งหมดเลยหรือว่าติดต่อโฆษณาโปรดักชั่นก็เข้าไปอ่านรายละเอียดได้ในเว็บไซต์นะคะ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวไปก่อนครับ แล้วอย่าลืมรับชมพวกเราทุกวันศุกร์สิ้นเดือน ก็สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ ดูตอนเก่านี่ก่อน ใช่ค่ะ